เคลียร์ปล่อยตัวบุญส่งสัญญาณเปิดทางยิ่งลักษณ์กลับบ้านแฉเพื่อไทยเตรียมทีบหัวส่งบุญส่งผมไม่เชื่อว่าบุญส่งเขาจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยและผมก็ไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาเขาเข้ามาอยู่บุญส่งก็มีความเจ็บปวดมากพอสมควรวันนี้เราก็ต้องดูว่าเขาจะออกมาพูดอะไรหรือไม่เตือนทักษิณไม่ชัดเจนเรื่องดินแดนจุดชนวนลงถนนแกนนำของผู้ชุมนุมไม่ใช่เป็นผู้จุดม็อบให้ติดหรือไม่ติดถ้ารัฐบาลไปตกลงเอาเรื่องผลประโยชน์เหนือดินแดนนะครับอย่างไรเนี่ยรัฐบาลก็คือเป็นผู้จุดม็อบเสียเคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยและจตุพรพรหมพันธ์คนดังนั่งเคลียร์วันพุธที่4 ธันวาคมเวลา 14:05 น.ห้ามพลาด